ถพี่ไม่ได้แรงรถซื้อแกงอย่าไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์รอพี่เพิ่งลองมาใหม่รถซื้อแกงอย่าไปแรงได้ยังไงรถของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองก็ไม่เข้าใจเธอสวยทำเอาผมงงถ้าจะไม่ให้หลงนั่นก็คงไม่ใช่อยากชวนมาเที่ยวบางกงมีพ่อแม่ผมให้เธอนั้นไปไหว้พี่ผมเติร์กแต่ก็ชอบตลกถ้าต้องการเงินสดก็เดินไปบอกได้เจอเธอแล้วแรงจะหมดผมโดนเธอตกสบตาไม่ได้